ท่านบอกว่าอย่าลืมตัวมัวเมาและเคราะห์โดยตัณหาจงพิจารณาให้ทราบซึ้งพอได้ถึงแก่นสารเราจงสร้างแต่ความดีเด่นและบำเพ็ญทานอย่ารารานผ่านพิษกลับไปคิดแต่จะฆ่าหรือจะฟันอันทรัพย์สินเงินทองนี่ล้วนแต่ของนอกกายถึงเราตายมีใครได้พาไม้ดอกแม่ไปนรกหรือสวรรค์ก็ที่พระพุทธองค์ทรงนิพพานไปแสนที่จะนานครั้นแต่ชื่อเสียงทานยังแท้ทองก็ดังอยู่กองกำจายเราวานปืนลงคงไม่จะได้รับผลถ้าสร้างกุศลและกรรมที่ดีสร้างไว้เตินแม่มันไม่มีสู้นายนี่ผมวีนั่งจึงกราบวิงวอนกับพี่น้องเมื่อก่อนตันตายว่าให้ยิ่งและใจตัดจงพยายามเราก็ให้ตัดสร้างกันแต่ความดีก็อย่าเด้อและให้ตัดสร้างแต่ความดีกัลยาณังปาปกรีจะปาปกังธรรมดาบางคนเราต้องการสร้างความดีเอาไว้ก็ความดีนั้นแหละครับยอดจะต้องตอบสนองถ้าหากว่าเราสร้างกรรมชั่วไว้ก็กรรมชั่วที่เราสร้างมาแล้วครับมันตอบสนองชั่วและดีที่เราสร้างเราหนีมันไม่ได้หรอกครับถึงอย่างไรคงจะต้องติดตามตัวเราเปรียบเสมือนเงากับตัวผู้ที่กระทำความดีถึงแม้ว่าตัวตายแล้วก็จริงอยู่แต่ความดีนั้นยังคงเหลืออยู่ในโลกนี้ได้สรรเสริญแต่ถ้าหากเราประกอบกรรมทำชั่วตัวตายแล้วก็จริงอยู่แต่ความชั่วนั้นแหละครับมันยังคงเหลืออยู่ในโลกนี้ประนามฉะนั้นเราก็ควรที่จะกระทำความดีนั่นแหละครับแม้ว่าการกระทำความดีมันจะเกิดผลช้าก็จริงอยู่แต่เราลดละความดีนั้นไม่ได้หรอกพี่น้องที่เคารพครับก็การที่
เรานำคณะมาพบกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องสำหรับในค่ำคืนนี้โดยเฉพาะผมเองต้องการที่ยังให้ความสำราญกับพ่อแม่พี่น้องกันโดยตรงแต่บางโอกาสก็อาจจะต้องมีอะไรไว้บ้างก็เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องสำหรับในการมาของผมในค่ำคืนนี้เนี่ยเราก็ไม่มีอะไรที่จะพามาฝากท่านนะครับนอกจากเอานิยายมาเสนอหรือมาเล่าให้ท่านฟังสำหรับนิยายของผมในค่ำคืนนี้ผมก็เสนอนิยายซึ่งให้ชื่อว่าโลกอลวนคนอลเวงนะครับฉากแรกของนิยายผมเริ่มนำให้คุณมาพบกันกับนครจำปาสักนครจำปาสักนี้ก็ได้มีองค์กษัตริย์ซึ่งมีพระนามว่ากษัตริย์ศักดิ์สุริยาฝ่ายแม่เหสีก็คือพระนางเจ้าดารารัศมีพระองค์ได้อยู่สองครองรัชกันมานับนานประมาณสัก20 ปีเห็นจะได้แล้วครับแต่พระองค์ทั้งสองก็ไม่เคยมีตะขีพยานรักแม้แต่สักพระองค์เดียวพระองค์ได้มีการตั้งศาลเพียงตาบูชาแต่เทพเจ้าเป็นการอ้อนวอนขอลูกแต่ความประสงค์ของพระองค์ก็ไม่ได้ปรากฏขึ้นอย่างที่พระองค์ประสงค์เวลานี้พระองค์ท่านก็ได้เลิกคิดในเรื่องที่จะมีลูกไว้เพื่อสืบราชสมบัติเมื่อนี้มันก็ได้เลิกคิดไปแล้วเวลานี้พระองค์จะต้องคิดถึงสารทุกข์สุขดิบของประชาชนพระองค์นี้พยายามที่จะต้องรอรับข้อมูลต่างๆที่จะได้รู้ถึงปัญหาของแต่ละท้องที่อะไรเช่นนั้นเมื่อพระองค์มองเห็นว่าเหตุการณ์อันนั้นที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆเช่นปัญหาของวัฒนธรรมต่างชาติมันหลั่งไหลก่อให้เกิดผลที่เสียกับชนชาติเราเวลานี้พระองค์ก็ได้ประกาศปิดกั้นพรมแดนระหว่างจำปาสักและเมืองต่างๆประกาศว่าอย่างเป็นมาตรการสำคัญว่าทหารใครล้ำพรมแดนมาสู่เมืองนี้โดนทหารที่รักษาพรมแดนจับตัวได้ก็จะต้องมีโทษตามถึงประหารชีวิตแล้วก็หลายชีวิตที่จะต้องเอาชีวิตมาสังเวยกับกฎหมายฉบับนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าที่จะต้องเห็นทหารจับตัวของคนต่างชาติมาแล้วก็ประหารชีวิตแม้แต่ประชาชนจำปาสักก็พยายามที่จะภาวนาว่าให้พระองค์เลิกกระทำแบบนี้ทีเพราะมันชักจะวุ่นวายกันเป็นส่วนใหญ่สำหรับวันนี้พระองค์ทั้งสองมานั่งพร้อมหน้าและจะมีอะไรสนทนากันบ้างก็โปรดพี่น้องติดตามชมนิยายของเราได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสวัสดีครับ
รุณโดลับโลสว่างโอละดาบาโอปอรุณโดปลอสว่างและดาบางปืนในระรวยรื่นประทินโดมันน้อมแต่กลิ่นบุปผาได้อ้อมดอกรังยมดมสวรรค์และกันิกากระดังอามันบานเบงโอบานมารับแต่แสงทองโกกีฬากาแกก็ออกเสียงได้เบิกจำเนียงโปปินพอสัตว์แล้วบินไปยองโดพวกสิงโตก็ตึกก็คือกระนองบางช่องเสียงร้องลองเชิงกันอยู่ระเริงไพรมูลิงกลางบางจะหนีกะตีอ้อยอ้นในรถกระโจนไปมาจนตนปรึกษามันสวายโอยามรุงแจงโดดแสงทองขึ้นปองอำไปแล้วมานั่งปลาใสมาตุรนพอเราไปตามคนกอกจาวันพอหน้าในยอดประตูดอกกูทีวีโตแล้วกอกจาเยอะมันก็เป็นกฎธรรมดาว่ามนุษย์เราที่เกิดมาแล้วก็อาศัยอยู่ในโลกนี้เนี่ยมันไม่มีใครที่ไหนที่จะหลีกเลี่ยงความทุกข์อันนั้นได้เพราะสำหรับความทุกข์มันย่อมจะต้องมีทุกชนชั้นไม่ใช่ว่าความทุกข์จะต้องมีสำหรับบุคคลที่ยากจนหรือคนขอทานอะไรเช่นนั้นนั่นก็ไม่ใช่หรอกความทุกข์อันนี้จะต้องมีตลอดไปถึงเศรษฐีที่นอนหลับอยู่บนเตียงทองเขาย่อมจะต้องมีความทุกข์แล้วก็โดยเฉพาะเราเนี่ยซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ปุถุชนส่วนมากเขาจะต้องคิดว่าเราจะต้องได้รับความสุขเหนือฝ่าใครทั้งหมดเขาอาจจะคิดเช่นนั้นแต่ก็โดยความจริงมันก็เป็นเช่นนั้นไปไม่ได้หรอกเราที่เป็นบุคคลที่จะต้องรับรู้ถึงปัญหาสารพัดแสดงว่าความทุกข์มันย่อมจะต้องอยู่กับผู้ที่เป็นกษัตริย์มันย่อมจะต้องเป็นเช่นนั้นแหละเมื่อก่อนเรามีความหวังว่าเราจะต้องเป็นกษัตริย์เมืองนี้ให้จนได้ตกลงกับความหวังอันนั้นสำเร็จผลอย่างที่เราคิดแต่นี้เมื่อความประสงค์ของเราที่ต้องการจะให้เกิดขึ้นไปในตามกฎของธรรมชาติเนี่ยก็ย่อมจะต้องผิดหวังมันแน่นอนไม่ได้หรอกถ้าเรามีความประสงค์ต้องการที่จะมีลูกสักคนหนึ่งเนี่ยความหวังอันนี้ก็สิ้นสุดที่จะตั้งความหวังอันนั้นแสดงว่ามันไม่มีแล้วในชาตินี้เราคิดจนกระทั่งว่าความคิดอยากที่จะมีลูกมันก่อให้เกิดความทุกข์เราจึงคิดว่าความทุกข์นี้มันเกิดเพราะความคิดเมื่อเราเลิกคิดมันก็สิ้นสุดกันซึ่งความทุกข์อ๋อแสดงว่า
อนนี้ทูลกระหม่อมจะเลิกคิดในเรื่องจะมีลูกก็แล้วก็ใช่เราจำเป็นอยู่เองที่จะต้องเลิกคิดและทูลกระหม่อมจะคิดไหมครับว่ารัตนบัลลังก์เมืองนี้โอกาสที่ไม่มีเราเนี่ยนะจะมีใครที่ไหนสืบราชวังเมืองนี้แทนเราสืบราชสมบัติเมืองนี้แทนเราก็ไม่รู้เราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้หรอกเราอย่าเพิ่งตั้งความหวังว่ารัตนบัลลังก์นี้จะต้องเป็นของเราไปจนตลอดกาลมันก็ไม่ใช่หรอกขอให้เราจงคิดด้วยว่าอย่าว่าแต่รัตนบัลลังก์เมืองนี้แม้แต่ตัวของเราเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของเราหรอกตัวเราตั้งหากไม่ใช่ของเราเลยของใครได้ไหมคะมันเป็นของที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติถ้าหากตัวเราเป็นของเราจริงๆเราคงจะต้องห้ามตัวของเราได้ว่ายายเรานี่แก่ยายเรานี่ตายอะไรเช่นนั้นแต่นี่เราห้ามมันไม่ได้หรอกเลยก็อย่าไปตั้งความหวังอะไรเช่นนั้นเลิกคิดมันจะดีกว่าแสดงว่าตอนนี้ทุนกระหม่อมท่านปลงตกแล้วก็เราแก่แล้วเนี่ยเราจะต้องมีธรรมะเท่านั้นมันลบล้างกิเลสหรือตัณหาของเราที่มีอยู่เราจะต้องทำอะไรเพื่อประโยชน์ของประสบนิกรของเราเราจะต้องรับรู้ถึงสาทุกสุขดิบของประชาชนเมืองเราเนี่ยว่าปัญหาอะไรเกิดขึ้นและปัญหาอันนั้นเราสมควรที่จะแก้ไขได้หรือไม่คิดกันแค่นั้นนะถ้าทูลกระหม่อมท่านปลงตกแล้วทำไมที่ทูลกระหม่อมยังกระทำอะไรลงไปโดยที่ไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชนเมืองนี้หรือฉันทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องเลยข้อในการที่ทูลกระหม่อมท่านประกาศปิดขั้นพรมแดนนั่นแหละทำไมที่จะต้องมีมาตรการอย่างสำคัญว่าถ้าหากใครล้ำพรมแดนมาสู่เมืองนี้โดนทหารที่รักษาพรมแดนจับตัวได้จะต้องมีโทษฐานประหารชีวิตฐานเดียวนั้นเลยไหมครับเมื่อเราประกาศเช่นนั้นเราก็จำเป็นอยู่เองที่จะต้องทำเช่นนั้นนะทำไมที่ทูลกระหม่อมไม่พิจารณาแล้วก็ปล่อยตัวเขากลับไปใช่บ้างมันเป็นที่ไม่ดีหรอกแต่ทูลกระหม่อมอย่าลืมนะเพคะว่าเราปล่อยบุคคลที่มีความผิดไป20 คนนั้นดีฝ่าเราประหารชีวิตคนไม่มีความผิดคนเดียวยิ่งตอนนี้มีบุคคลผู้หนึ่งซึ่งชื่อว่านายพิษณุเทพก็ได้รับการพิจารณาโทษและก็พระองค์ท่านตัดสินประหารชีวิตเขาด้วยโดยที่มติของประชาชนเมืองนี้เขาไม่ยอมรับในการกระทำครั้งนี้สำหรับนายพิษณุเทพผู้นั้นเหรอถูกต้องไหมครับแต่เราก็ได้ลดหย่อนผ่อนโทษให้กับเขาจากการประหารชีวิตมาเป็นการปรับจำนวนเงิน100,000 บาทแต่สำหรับบุคคลผู้นั้นอย่าว่าแต่101,000 บาทของเขาก็ไม่มีอยู่แล้วแต่เราก็ยังให้เวลาของเขา1 เดือนให้เขาออกเรียรายเงินจากประชาชนกูขอเงินมาได้เขาเรียรายมาได้จำนวน100,000นั้นพามามอบให้เราจะปล่อยตัวเขากลับแสดงว่าทูลกระหม่อมนี้ยังกระทำความผิดทวีคูณขึ้นไปอีกไม่ว่าใครที่ไหนก็ไม่ยอมรับถึงว่าบุคคลผู้นั้นมีความผิดหรือไม่ครับมติประชาชนส่วนใหญ่ก็ประชุมแล้วก็ผลที่ออกมาว่าให้หม่อมฉันที่เป็นตัวแทนของประชาชนขอคัดค้านเรื่องนี้ให้ทูลกระหม่อมนี้รับสั่งให้ทหารติดตามตัวบุคคลผู้นั้นกลับคืนมาแล้วก็ปล่อยตัวเขากลับที่เถอะสำหรับนายพิษณุเทพผู้นั้นนั่นแหละถูกต้องไหมครับทำไมที่จะต้องปล่อยตัวเขากลับทูลกระหม่อมมาว่าทูลกระหม่อมนั้นเนี่ยมีธรรมะมาลบล้างกิเลสหรือตัณหาที่มีอยู่แล้วแล้วทำไมที่ทูลกระหม่อมไม่คิดปราณีบุคคลผู้อื่นเขาบ้างควายที่ปกครองกับบุคคลที่ถูกปกครองผลที่ได้รับมันไม่เหมือนกันหรอกไหมครับขอให้ทูลกระหม่อมคิดเช่นนั้นเวลานี้ประชากรเมืองเรานี่เขารีบกล่าวกระงานมันหลายอย่างก็บอกว่าทูลกระหม่อมที่ปกครองเยี่ยมหมดยิ่งฝ่าประธานาธิบดีนี่อามีนไม่ได้อีกโอ้ฉันถึงขนาดนั้นแล้วหรือเนี่ยข้อนี้ผลที่มันออกมาเป็นเช่นนั้นตัวเรามองตัวเราเองไม่เห็นเราไปกระทุนกระหม่อมสมควรที่จะเอากระจกมาส่องใช่ไหมตอนที่จะได้เห็นชัดเจนว่าตัวของเรานี่คือใครถ้าหากว่าประชาชนชาวเมืองเราต้องการเช่นนั้นฉันก็จะรับสั่งให้ทหารนั้นติดตามตัวคนบุคคลขอทานผู้นั้นกลับคืนมาแล้วเราจะปล่อยตัวเขากลับถ้าไหนก็ทูลกระหม่อมเสด็จไปรับสั่งเดินได้แต่นั้นไปข้าก็น้องนางกลับไปประทับก็แล้วกันกลับไป
สู่สุวรรณปราสาทเดี๋ยวฉันจะไปรับสั่งเดี๋ยวนี้ถ้านั้นตอนฉันกราบถวายบังคมลาไปครับโอ้นาราชาโดได้ราชวาทโอ้นาคำตุจานาตีบากรส่วนองค์พระจอมพบมาทำหน้าที่ในด้านบริหารพอหลังจากนั้นมาประลอบปลอบใจกันบอกว่าอย่าว่ามันนามิตองจะมองชีวิตธรรมดาว่าชีวิตคนย่อมมีผลปรากฏและกำหนดไว้มากมายโดยทั้งหลายวิธีกระปาปลอบน้องนางอยู่ปรามณีจากกลางสักทีชูปราชาและบรมราชวังและตั้งไว้ชูบรมราชวังสุขใครจะมีความทุกข์ใครจะยิ้มใครจะหิวเราไม่รู้หรอกครับใครจะหัวเราะใครจะร้องไห้เรารู้เรื่องผู้อื่นเขาไม่ได้หรอกแต่ถ้าปัญหากันนั้นมันเกิดขึ้นกับเราหรือเรากำลังจะทำอะไรอยู่เนี่ยเราคงจะต้องรู้ว่าเดี๋ยวนี้ระยะนี้เวลานี้เราทำอะไรอยู่องค์กษัตริย์ท่านได้ประกาศปิดกั้นพรมแดนด้วยความประสงค์เช่นนั้นแต่ผลที่มันเกิดขึ้นมาก็อยู่ในระบบที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าความเหมาะสมมันก็ไม่สมควรอยู่แล้วเมื่อพระองค์กระทำแบบนี้เนี่ยใครจะต้องเดือดร้อนสักเท่าไหร่พระองค์ไม่รู้เรื่องสำหรับคนที่ถูกปกครองแล้วก็คนที่ปกครองนั้นน่ะผลที่ได้รับมันไม่เหมือนกันหรอกปัญหานี้มันจะเกิดขึ้นอย่างไรต่อไปพี่น้องติดตามเรามานะครับสำหรับนายพิษณุเทพหลังจากที่ได้ผ่านการพิจารณาโทษก็ลงในระ
บบที่จะต้องถูกประหารชีวิตนั่นแหละครับแต่ก็ยังมีโอกาสดีอยู่ที่พระองค์ได้ให้เวลาให้นายพิทูเทพที่ออกเรียกเงินจากประชาชนถ้าให้เวลา1 เดือนเนี่ยหาเงินมาให้ได้100,000แต่ความฝันอันนี้ไม่มีโอกาสนะครับแต่คนเรานี่จะต้องดิ้นรนไปตามยถากรรมจะปลอดภัยหรือไม่ก็จะต้องดิ้นอยู่แล้ววันนี้นายพิษณุเทพตลอดถึงนายภูลซึ่งเป็นทหารควบคุมตัวของนายพิษณุเทพทั้งสองก็มานั่งพักผ่อนกันอยู่และจะมีอะไรสนทนากันบ้างก็โปรดพี่น้องติดตามเรามาดูนะครับมีแต่ตู้จะป่าเราอยากรู้ว่าเหตุการณ์นี้นายพูดน่าจะเอาวิธีใดทรมานก็ทานมา3 วันแต่ตัวเรานั้นพอจะรู้ได้ไม่มีฝ่ายจะแก้ไขโอกาสชีวิตเรารอดหรือปลอดภัยมีผู้ใดช่วยได้คงจะไม่มีการก่อทานผ่านมาก็พอได้รู้
แล้วมองสิไม่มีทางหรอกนายพูดเราพอที่จะสังเกตรู้ว่าการที่พระองค์ท่านรับสั่งให้เราเนี่ยออกเรียรายเงินจากประชาชนเมืองนี้ในระยะเวลา1 เดือนนี้ของเงินมาให้ได้100,000เนี่ยแล้วชีวิตของเราจะปลอดภัยแต่สำหรับสิทธิอันนี้มันไม่มีเราในพูนเรารู้ตัวของเราดีว่าเราของเงินไม่ได้หรอกแต่นี่โอกาสดีที่เราได้มีโอกาสมีเวลาเหลือฝากบุคคลผู้อื่นไป1 เดือนครับแต่จำนับจนกำไว้โต๊ะรอดมาไม่แล้วครับโต๊ะตายเจ้าแต่พระองค์ท่านกับจังเจ้ากับว่าจังพระอันไปเร็วแต่ยังให้เวลาให้ใช้เลือประจำที่วันหนึ่งก่อนเลยดีเราคนอื่นพอจังตัดทิ้นปั๊บก็ปรึงเรียบร้อยนี่เดินกันโต๊ะตายแล้วก็ทานเดือนเช่นเคยมีก็ได้เดือนหนึ่งนะครับถ้าลองว่าก็ทานได้เดือนเช่นเนี่ยบอกกุ้งบอกแก๊สมันจะต่ำกันอยู่ต่ำปี้เลยผมก็ทานกันดีว่าแต่นี่เต่าเต๋นเรามาก็3 วันนี่ผมเป็นบุคคลที่ควบคุมตึนมันนี่3 วันที่เดินก็ได้ผมว่าไม่คืน3 ที่ปาร์ตี้ก็คงจะต้องอยู่แค่นั้นนะครับแล้วถึงเดือนนี้ก็ได้1 เช่นมันไม่รวยได้หรือก็คงจะไม่ได้หรอกนายพูนกลับไม่ได้อยู่แล้วครับเห็นใจกับผมอย่างเห็นดูตึนแปรทำแต่ประวัติตึนหลายผมฟังเลยไม่น่าเดี๋ยวต้องให้ตายเลยผมก็ไม่ใช่ว่าผมถือว่าความตายนี้การฆ่ากันนี้ท่านที่ผับเลยไม่จะมีคืนขึ้นไม่ใช่กับนับวันแต่จะเร็วลงมันไม่ใช่จะนับจะน้นแต่ผมก็ต้องทำหน้าที่คือจะต้องควบคุมตัวตึนนี่ผมสังเกตดูการก่อการต้นหมากถ้าเราได้มาจักบาท2 บาทหมักต้นหมากมักจะได้จากคนจนเนี่ยกับแต่มีนำใจแล้วก็มีความเป็นตาสงสารต่อผู้อื่นต้นหมากเป็นคนจนก็มีแต่นำใจก็ต้องไปจำรับส่วนจริงแล้วเงินทองของเขาไม่ใช่มีก็ไม่นะมันน่าเป็นจนุเตไปไอ้พ้นความว่าต้องการที่จะซื้อชีวิตกลับไปเมืองแก่นนครเขาก็ให้หมากมาแล้วครอบครัวยังไงตื่นมา3 บาทอะไรกับอยากได้มันแต่ถ้าก็ได้หมากเราต้องไปบ้านเฒ่าแก่บ้านคนรวยแต่บ้านคนรวยกันคนก็ทานข้าวไว้กันพอดีปล่อยมารั่งกวัดไทยอยู่เตะมันไม่รอดแล้วได้กี่บาทเลยครับก็ไม่กี่บาทตรงไหนพูนเจอได้กินเลยครับเจอหนึกอยากได้กินจะเลยกินนุ่มจีนหน่วยกินนุ่มจากกันจนบอกผมไม่ไปหาเจอหมาแต่เราไม่อยากที่จะกินอะไรทั้งสิ้นในพูนกินเรากินไม่ลงหรอกจนโบด้วยกันนั้นกินนี่กินไหนนี่เคี้ยวเหลวคลื้นลงไปกำกินลงตายตัวยากเลยครับแต่จนยายผมไปเจอหน้าถูกนั่งกันหน้าไม่ได้เป็นเดียวยังแต่รถจิ๊บโลจนอยากจะกินมีเทียนควันเนาะที่ทราบเราจะนี่กินได้ครับแล้วว่าจะจมพอได้50 บาทก็มีพาไปเมืองลุงจะกินไม่ได้กินกับคนที่ตายใช่ไม่ใช่เลย8 นิ้วเลยกินไม่หนึกยากครับก็เราไม่อยากอะไรทั้งสิ้นเลยนายพูนกับจะให้ดูเราต้องการที่จะเดินขอทานไปเรื่อยๆจุดประสงค์ของเราก็อย่างที่เล่าให้นายพูนฟังจนต้องการที่เชิญโลกเป็นเช่นนั้นน่ะจนก็มาเหตุผลในการมาของตนนี่ก็นายดูแล้วโดยความประสงค์ของตนต้องการที่มาเชิญโลกตนจูนก็ลูกของเราได้ย้ายจากบ้านของเรามาเนี่ยประมาณ2 ปีฝ่าแล้วกับไหนใจหมากในเตตนลาวัตนนี้มีลูกฝากแวบอยู่2 คู่ก็เราได้มีลูกฝาแฝด2 คู่ในพุนแต่สำหรับเรามีลูกบุญธรรมเป็นลูกฝาแฝดคู่หนึ่งตอนเดิมเมื่อก่อนที่เราก็มีเมียของเราก็อย่างที่เล่าในพุนว่าชื่อว่านางมาลีนี่บ้านเดิมเมืองเดิมเขาก็อยู่เมืองนี้ในพุนครับเราอยู่กินกับเมียของเราเนี่ยก่อนที่เมียของเราจะมีลูกเราก็ได้มีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งเขาได้มาขอฝากตัวกับเราอยู่ด้วย แ
แต่เมื่อท้องเขาครบตามกำหนดเขาก็คลอดเป็นลูกผู้ชายฝาแฝดแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้เราเลี้ยงมันเกิดถุงมาเลยถึงมันไปจะเป็นเช่นนั้นนะนายใจเดี๋ยวนี้นี่มากับเมื่อเกิดลูกเดี๋ยวถุงมันลูกเต้าเนี่ยเราก็จะเป็นอยู่เองที่จะต้องเลี้ยงเอาไว้เป็นลูกบุญธรรมของเราครับแต่ลูกบุญธรรมของเธอนั้นก็เป็นผู้ชายทั้งคู่แหละครับเราได้ตั้งชื่อเขาว่านายเท่งคนหนึ่งและคู่ฝาแฝดของนายเท่งเราก็ชื่อว่านายเที่ยงแต่ตอนนี้เขาก็เรียกเท่งไปแบบนั้นแหละเพราะหน้าตามันคล้ายคลึงกันมากครับมาอยู่มาไม่นานเท่าไรเมียของเราก็ท้องมาอีกเมื่อเมียของเราท้องครบตามกำหนดแล้วก็คลอดเป็นลูกฝาแฝดเช่นกันนายบุญลูกเตินกับแฝดลูกของเราก็ฝาแฝดครับแฝดกันจริงแต่อยู่ก้องมันไม่รวยข้าวทองเคยอุดเชื่อมั่งกินยากุ้มเอากี่อย่างโอ้ก้อยเชื่อมั่งวะไม่รวยเกิดหรือกับปวดทองก้อยว่างก็เดี๋ยวมันนู่นเดี๋ยวปัจจัยลุงจิ๊บเอ็ดคนนั้นนายพูดแหนมูกับเจ้าดีใช่หรือไม่ได้พอนึกว่าคนเลยคนนั่นคือจังเถาอันเนี่ยนะไอ้ที่ลูกตัวเองกันชื่อหรือกับลูกเขาเราเองกันชื่ออุดมพรคนหนึ่งแล้วก็อุดมศักดิ์คนหนึ่งแต่เมื่อเราเลี้ยงลูกทั้งลูกของเราเลยลูกบุญธรรมนี่มันคน4 คนนะนายบุญครับ4 คนมันมีปัญหาเรารบราอย่าถึงขนาดที่จะต้องหย่าร้างกับเมียเราครับเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็จะต้องแบ่งลูกกันคนละครึ่งเดินแบ่งลูกกันคนครึ่งถูกต้องให้นางมาลีเมียของเรานี่นำอุดมพรแล้วก็นายเท่งก็พากลับมายังเมืองจำปาสักนั่นแหละแต่เราก็ได้เลี้ยงลูกของเราไว้ที่แก่นนครนั้นคืออุดมศักดิ์และก็คู่ขวาแฝดของนายเท่งเวลานี้ก็โตเป็นหนุ่มขึ้นมาแล้วนายบุญเมื่อก็โตเป็นหนุ่มเขาก็ถามว่าเขามีแม่หรือไม่เราก็บอกว่ามีเราบอกเขาว่าเขามีแม่แล้วก็มีพี่ชายคู่ฝาแฝดด้วยบอกว่าอุดมศักดิ์ก็มีคู่ฝาแฝดอีกนายเท่งนั้นก็มีคู่ฝาแฝดเมื่อเขารู้เช่นนั้นเขาก็ได้ลาจากเรามาเพื่อต้องการที่จะสืบหาแม่และพี่ชายของเขานี่ก็มา2 ปีแล้วนายพูนก็ยังไม่กลับมา2 ปีหรือ2 ปีแล้วเราก็คิดถึงลูกจำเป็นอยู่เองที่จะต้องติดตามตัวลูกของเรามาจนกระทั่งเราได้โดนจับนั่นแหละกับนายดูมาดูมาปอบแม่มันเร็วๆมันไม่ลบไปที่มันหรือก็ไม่แน่มันไม่แน่มันอาจจะมาพบความสบายกับแม่ของมันเลยมาอาจจะลืมพ่อของมันก็ไม่รู้ลูกจนให้กินนมวัววันนมแม่มันต้องเด็กที่จนมากจะเราให้กินนมชัดกับความคิดมันอาจจะเป็นชัดไปแบบนี้ครับเพราะเรามันไม่ได้กินเลือดก็เราโดยตรงอะไรบ้านพ่มกับมังเกิดมาถึงให้กินนมวัวเกิดมาถึงให้กินนมวัวความคิดเหมือนวัวเม็ดมันก็มีกระจันยูรูคุณน้อยๆแต่ก็ไม่เหมือนกับกินนมแม่ครับจะสังเกตครับจะสังเกตว่าวัวนี่มันก็รักโลกม้ามันก็มันรักโลกมันม้านี่นายโดกสักทีแล้วกาบไม้โลกมันตันตีแต่จนเคยเราข้าววันโลกม้าเคยกาบโลกไม้แม่มากไม่มีเวลาแม่วัวใกล้จนเคยเห็นโลกวัวกาบหญ้าไม้แม่วัวไม่มีถ้ามันโยบอะไรเลยกับพ่อแม่รักลูกแต่ลูกมันไม่รักพ่อแม่มันทิ้งชุดกันเตรียมนั่นนึงกับมันโยบนั้นอันเดี๋ยวนี้เจ้าวันพุ่มจนไปแล้วกับพ่อแม่เองมาจำจนใจผีน้องมันเพราะมันกินนมวัวว่างนี่มันจะเบกเก่งปลำตัดย้ายผีน้องมันเหลี่ยมโต๊ะกินนมวัวเราก็ไม่รวยทนหรือเราก็อย่าไปเดือดร้อนมันเขาน่าเห็นใจนายพูนครับที่เดินนี่เดินหน้าใกล้พอไกลๆลูกทุนมั่งเลยเขาไม่มีนายพูนเลยครับเราคิดขอทานไปก่อนกับท่านก็อยู่ระบบเดิมนี่ผมว่าไม่ได้ครับท่านเปลี่ยนระบบก็ทานกันทิศเปลี่ยนแบบไหนนายพูนเรามีข้อแลกเปลี่ยนครับคือเอากันแบบวันนี้พกแต่เราจะมีอะไรแลกเปลี่ยนให้ก็ล่ะท่านร้องเพลงเป็นไหมกับร้องเพลงเดี๋ยวนี้ก็นิยมไอ้ร้องเพลงงานนี้เราไม่เคยทำนายพูนป้อมเหนียทำไมงั้นกายผมร้องให้ฟังก็ได้แต่ผมคิดเพลงบาสเหมือนตูเพลงกันไม่เพลงผมว่าแต่นายพูนนี่เคยร้องเพลงอ๋อผมจำนานเลยหน้าบุคคลมุกโด่งไกลๆเท่าระพุงถึงเจอกับไกลๆนี่เท่าระพุนนู่นเท่าระพุงอย่ายิงเพลงถ้าไม่นี้มันน่าร้อง
ครับนายปิดจะหนุนเทเบอร์มันเพลงมันจะต้องร้องลำบากกว่าแล้วนายบุญไม่อยากครับเราอยากร้องลูกถุงมันเป็นเพลงที่ยากเลยจะต้องละเอียดละอ้อสำหรับเพลงลูกถุงเราร้องเพลงจะทิ้งเพลงหนึ่งร้องคำจนไม่ได้ยินแล้วหน้าร้องนะอยู่ร้องคำเรื่องใจโยใจโยใจโยหยัดแหม่มแจ๊ดเพลงนึงร้องคำแล้วก็นิยมเหมือนเด็กจะพอเพื่อได้ใจโยแล้วก็ดิ้นได้ดูผมบอกกว้างนี่ผมไม่ใช่ดูแล้วไปดูเบอร์ถือเจ็บมวนหนึ่ง70 บาทหยัดแหม่มจ้องคำจัดได้เร่งออกหายนี่ก็เพลงแกโยร้องจนนัดก็ผมมีง่ายก็ได้แต่ว่าเป็นเพลงก้องแต่กายก้องจ้อระพงพ่อให้มาแล้วพ่อเราให้มาเป็นอะไรนายพูนผมว่าไม่เลยไอ้ปัญนั้นเลยที่เป็นต้นโยงต้นยางเราได้ปัญหาน้องได้แบบนี้นายพูนนี่เสียงดีผมหมดจะไม่ควรรองลูกถุงนั่นแหละครับลูกถุงจำนานเป็นก้องจ้อนเป็ดจ้อนเลยแบบนี้สบายสำหรับนายพูนครับโอ้บายมองหน้าทางข้างบ้านเป็นกวางเลยเชียงผมมาเลยจำปลื้เร็วจากเชียงดีจริงพอดีผมเกิดวันจันทร์กันแล้วกับเชียงดีไปเมื่อวานเราก็มีอันแต่งงานกันไม่รู้ใครมาอาบน้ำที่บ่อฉันก็เปลี่ยนป้าก็ทั้งวันกางเกงในฉันมันขาดออกแล้วก็ผมจับเลยนี่กางเกงในขาดออกแล้วทำไมที่มันยืดตั้งแต่ผลกางเกงในยางกับมันไม่กล้าหนาไม่เหมือนกางเกงในป้าเก่งดีนายพูนเนี่ยท่านั้นก็เดินขอทานไปเรื่อยแล้วก็สืบลูกของเราไปเรื่อยนายพูนครับไอ้เวทนาแล้วกับเมื่อคนเรานี่เนี่ยความทุกข์ยากความลำบากกำพร้อลูกจังเป้ก็มันเป็นเช่นนั้นน่ะจนรักมากกับลูกเอาคนเราไม่รักลูกเราจะรักใครนายพูนไม่เหมือนผมชาติพยาบาทกันนักหน้ากับลูกผมทำไมนายพูนบอกผมเกลียดคนเราทำไมที่เกลียดลูกกันลูกดีพอแค่รักได้ลูกผมชาติเปิดอูเป็นซ่อมรถอูบาทยิ่งใหญ่อูดำเลยมาเลี้ยมจุ๊บลูกนายพูนนี่มีกี่คนนะผมนับจำหรือโตกันลุยเร็วเต่ากันไม่รู้6 7 7 6ช่องจริงไงแล้วทำไมที่นายพูนปล่อยให้มีลูกตั้งเยอะเมื่อเมียเกิดเองเป้ไม่ใช่ผมเกิดทำไมที่นายพูนไม่คิดคุมกำเนิดใช่บ้างนายพูนคุมหรือไม่ถามกับทำหมันชายได้เลยนิ่มปลอดภัยที่สุดผมว่ามันผมเรื่องทำหมันชายให้หน้าหวานหน้านอนกับเราผมไม่บูเท่าใดที่ก็บอกว่าผู้ชายทำมันใจเบื่อผมไม่ใจเชื่อเบื่อผมเป็นไงคือผมที่บ้านพอทำเจ็ดมาเดี๋ยวบอกผมมาทำได้เนี่ยกูพอทำมันเลยอย่างปึ้งผมไปจ้ำเลยเมียเพื่อนน้องแต่พวกมึงทำมันนี่บอกผมว่าไม้แล้วปีปุ่นเนอะแกได้ใจกลางมันหยันตัวแล้วเดี๋ยวว่ายาดองเล่าทำร้านยาดองกินอยู่ก็พอดีหลานพวกข้ายาดองก็ตั้งเป้มาไงผมไม่เชื่อแล้วเป็นเช่นนั้นนะครับบ้านผมลุยร้านจ้าล่ายาดองมากระตือรุงจางตะไลรุ่งเดี๋ยวเคียนมาจำข้างกวดว่าทันป้าไปกินเดี๋ยวก็จะแกงเป็ดมันเล็กคูนเห็นผมเจอกินกวดไงมากระตือรุงนั้นไม่จ้ามาอีเดียวกินเจ็ดเป็ดนอนกับเมียแต่ผมบอกเมียเลวมันก้องปวดตัวยามาเมียว่าอย่าเลยผมว่ามากระตือรุงเมียจ้าว่าแกเลยเนี่ยผมว่าไม้นี่กินก็เร็วทุกกระเพาะมันดีมันเปล่งปลั่งเดี๋ยวก็ก้อยจะแกงเพชรมันเล็กคูนนองอาบน้ำก็จะลงเลยริดยาเมียว่าจำใจก้องถึงปั่นปลื้แล้วจันมากรัวไม่เมียว่านั้นปั้งกระบอกคำปุ๊บลงมือเราก็ลงตามเลยเมียนะที่รู้ยามดีผมจ้ามาเพื่อนน้องอย่านี่บอกกินกันแล้วเมียว่าจัดดีจังเจี๊ยบก้องตึนไถ่ห้องมั้
นี่พอกินยานี้เราก้องจนจัดตืบเราแกล้งเลือดแต่ไม่รู้ใจก้องปีปูนจันจะเร็วผมต้องใช้ว่าจังตืบจังแกล้งเลยมันจันปลื้ผมเอาไก่ใจแป้งเลยอย่าที่แม่มปับอยู่กันแล้วนั่นเลยแต่ตืบเลือดตืบวัวจังปืนอยู่ตาหนอมันวัวเป็นว่าบุกควันเนียนเม็ดจังยาจังยุจ่ารกจังปีคนนายพูดไม่คิดคุมกำเนิดปล่อยมีลูกตั้งเยอะไม่โรยคุมเรือทำไมให้เมียกินยาคุมเรือไอ้นั้นเหงาเนี่ยทำมาใบหน้าเมียเราขึ้นจิ้วขึ้นกว้าเดี๋ยวยาดักจ้ากับแป้งจนกระดูยาดักจ้าจิ้วจ้าความต้องจำปืนต่อยง่ายจนได้ยินเดี๋ยวก็ประกาศจังปัดลมทางโทรทัศน์กับเบอร์จังโทรทัศน์ไม่ใช่ปัดลมเดี๋ยวก็ว่าเป็นจิ๋วเป็นกว่าใจกูบูตาที่ก็ผมจำเบอร์เลือดเลยแป้งเงินกับทำไมที่นายพูดไม่ใช่ถุงอนามัยนี่ปลอดภัยที่สุดเอาไหนกับเราไปขอที่ไหนเขาก็ให้อยู่แล้วไอ้ก็ได้ด้วยกับแต่มันมีปัญหาอยู่ทีเดียวนะครับคือใช่ไม่โชว์กับนั่นแหละครับผมเคยไม่ใช่เคยปืนเมืองเคยกระเทศเห็นแม่ตะแกนโชว์ก็อย่างในทิปโลแล้วปนัวรอบปุ๋ยโอ้เจ็บปวดเนี่ยไปกับเรือนก็ทานไปเลยจะนึกอยากได้ตัวเดียวเพิ่งใจเชื่อให้กินนะแต่วัดกอยอนี่ชาติเหลืองนุ่มจากมาไม่ปึ๊ดไม่มีเมื่อแรงงาน300 ปีแรงงาน300 ปีผมจำว่ายังถึงใจมีนุ่มจากเก็บไว้นึ่งเจ้าแล้วชาติเปียกบอดีจุดพุดปองชื่อมาจ้องพอกับจ้องชัวบุ้งแสดงว่าชัวบุ้งแล้วพอช่วยเช็ดพอเช็ดไหวจัดกระปักไปวินหูติดอยู่บนหัวแล้วชาติไม่มีใจได้เดียวเต่าแต่เก็บพี่ได้ประกาศแล้ววันก็เก็มจะยามดังแต่นุ่มจากเก็มกันยังกันเลยผมเพิ่งรู้ก็ไปที่ไหนพูดขอทานไปเรื่อยๆกับเดินก็ทานไปเรื่อยๆจับรถคนกระโดดก็แบบถูกต้องตามกฎหมายกันบ้างดีว่าขอแบบไหนปล้นธนาคารไปกับผมมีแหน่ก็เราตั้งหน้าปาไก่กันนายพูดหน้าก็ทานมาคนไปหน้าไม่หยุดไหนจะก็ได้หรือไม่ได้ไม่ใบใจว่าจะเติมใจแจงตอกและยกนิทานต่อยาเด้อจะยกนิทานมาพบกับบ้านของนางมาลีสำหรับนางมาลีที่ก็ได้เป็นหญิงไม้มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าอุดมพรและมีลูกบุญธรรมคนหนึ่งชื่อว่านายเท่งโอกาสที่อุดมพรและนายเท่งนี่โตเป็นหนุ่มแล้วนางมาลีก็ได้ไปสู่ขอผู้หญิงที่เขารักเขาชอบมาแต่งงานกันอย่างเรียบร้อย
อุดมพรนี่แต่งงานกับเป็นนภาและอีกนายเท่งแต่งงานกับปุ๊บปุยหลังจากที่ลูกทั้งสองแต่งงานและผู้เป็นแม่คือนางมาลีได้หายจากบ้านไปแล้วโดยที่บรรดาพวกลูกๆไม่ได้รู้หรอกว่าแม่ไปไหนกันแน่หลายวันที่บรรดาลูกๆติดตามหาแม่แต่ก็ยังไม่พบวันนี้อุดมพรเป็นนภาปุ๊บปุ้ยเท่งนุ้ยและนายโถก็จะมีอะไรสนทนากันบ้างก็พี่น้องติดตามเรามาดูนะครับก็หลายวันแล้วน้องที่แม่ได้หายจากบ้านไปนั่นน่ะโดยที่แม่ไม่ได้บอกเลยว่าปัญหาที่แม่จะต้องจากเราไปนั่นน่ะแม่แกโกรธใครบ้างมีปัญหาอะไรก็ไม่มีเลยเราก็รู้อยู่แม่จากไปแม่ไม่ได้บอกใครเลยว่าแม่ไปไหนนี่เราตามมันเกือบเดือนแล้วไม่ได้รู้เรื่องของแม่เลยเนี่ยแต่ไม่แน่นะครับบางทีแม่ก็อาจจะเกลียดลูกสะใภ้ของแกบ้างก็ไม่รู้เรื่องอะไรที่แกจะเกลียดลูกสะใภ้แกไม่เกลียดหรอกน้องยังไงคุณแม่ก็รักน้องเพนมากแล้วทำไมที่แม่ไปแล้วก็ไม่บอกใครไว้บ้างก็ใช่พี่ก็งงในเรื่องนี้อุตส่าห์พยายามสืบกับพี่หนุ่ยพี่โถมาตั้งหลายวันแล้วแต่ไม่รู้เรื่องจะต้องใช้ปัญญีน้องเมื่อจันวันแม่ที่แกน่าเกลียดคนอาใช้กันครับพอดีเดินบ้านเราว่างนี้คนอาใช้มาโยไล่คนกันนั่นกันมาโยมากินมาโยแล้วไม่คิดดีครับมาโยเลยมาแลกเหลือเปื่อนมาแตงเหลือตายก็ไม่ผักเจอไม่ผักแหลกนี่แล้วมากินเหลือปากไม่แดงเดี๋ยวแลกลิ้นตาคนไอตัวอันปันนันปันนี้
คนนั้นกบโจมคนนั้นเรื่องนั้นก็ติดเด้ก็แต่ว่าแหละต่ำเต้าเหลืองเผือนบ่อยปากมากใครเหรอพี่ไม่มีใครคนที่เป็นเช่นนั้นไม่มีแล้วครับแล้วจะเป็นบุคคลที่เป็นสมาชิกของเราทั้งนั้นน่ะไม่จ่ายกับคนอื่นกับนี่เหมือนกันกันเราทราบใจคนพวกเมียนี่ครับพอรู้ว่าปีเตียนคือพวกฉันหนองดมกับพวกหนองเป็นปันนั่นกันแล้วคนอื่นแล้วกันคนล้วนเลยเป็นพวกเดียวทั้งนั้นแล้วเป็นสมาชิกของเราทุกคนนั่นแหละครับไม่มีคนอื่นที่พี่พุ่มพุ้ยพูดว่าเป็นคนอาศัยอะไรไม่มีแล้วครับถ้าว่าได้ดีแล้วก็แรงมันจะตรงๆหรือว่าบอกว่าหนุ่ยๆกับไปโต้ตัวคนนั้นบอกว่าเรามากินข้าวทุกเราไม่ได้เจอข้าวมาใช้ปัญหาหลายคนมากินข้าวเพื่อนมากินแหละโยนใบเปลือกปากไม่ปักเจี้ยแรงพี่หนุ่ยอย่าคิดอะไรมากครับพี่หนุ่ยก็คือพี่ของผมนั่นแหละปีได้ใหญ่โยแล้วก็มีไฟแล้วกับไอ้เด็กแต่เด็กจะไม่ได้เมียดีนพออย่างชัวพอได้เมียชุ่นคนแล้วตามเมียแล้วกลัวเมียแล้วไม่ยอมปลื้มวะคนเรากลัวเมียที่เปลกแล้วมันแกล้งเลยเปลือกปากตายกี่อ้อยแต่นั้นโอ้ยเด็กแต่ไหนแต่หนังเล่งซ้ำนวดก็หล่อหัวกันจะพุ่งเลยพอได้เมียสู้แล้วนะโยพอหนังเล่งได้พอเมียมาแล้วกูเล่นหน้าซีดมันเคยต้มมันนั่นมาจากไหนเด็กกับพลื้ตายโอ้งคนไอ้โต้แต่เนี่ยปุ๊มมันจะกินได้มากขนาดนี้โต้แต่มันจะกินจนจะเล่นเครียดก็แล้วกูเลยไม่ต้องกินได้เจ้ากินได้กูกินตัวเบื่อก็ได้แต่ตัวเบื่อแล้วมันกินก้องก็ใช่แล้วอาทิตย์ซ่ากุ้งกูซ่าดำใช่ตาแกงเลี้ยงกูกินต้องกูชอบแกงเลี้ยงมัดกุ้งนอนแดงเพิ่มอยู่2 ตัวกูเข้าใจว่ากุ้งจริงไงตักไม่ติดอย่ามากูเกี่ยวตัวจะไม่เหลือไปให้นายโยจนเจ้าเรื่องเครียดมึงกินแค่ไหนกินจนเกินไปแล้วแกทำใช้งานเคยไอ้เปโต้นี่ดูจังเป้เลยไปจังเป้ทำไมไว้มากันจริงเลยพี่น้องกับพี่โทอย่าเพิ่งคิดอะไรให้มากนะครับถึงยังไงเราก็พี่กับน้องนั่นแหละปีน้องได้กันแล้วไม่แล้วมันคิดมันปีมันนองกันแล้วเพราะมีไปแล้วครับนี่เราจะไปแล้วไปไหนอันนี้ผมไม่รู้กูนึกถึงไอ้ไปต่อเดียวนี่แต่คิดไม่โตก็คือไม่รู้ไปอยู่ไหนกูกับผมเหมือนกันนั่นแหละข้อวันนี้พี่ดำไม่ติดตามแม่อีกเลยใช่ไหมผมพี่จะหยุดสัก1 วันน้องวันนี้จะหยุดพักผ่อนสัก1 วันก็น้องสงสารพี่เลยแล้วครับพี่เหนื่อยมากเหนื่อยมากเลยพักผ่อนแต่มันก็ดีเลยค่ะเวลาไปเจอว่าแม่จ่าใจเราต้องจำคนหนองดมปุ๊บไม่โตไอ้หลักคนเหมือนแม่มันเองมันอดไปกับกูหยามแย่งหลายหรือว่าเคยนึกออกถ้าเวลาลินจ้าใจเราใจเวลาใจก็ใจตามใจเรากูไม่อยากเดือดเตือนกูปัญหามากมันก็เห็นเยอะnayหัวล่ะnayมูล่ะnayใครจะจำบัดมึงได้งั้นละกูตามว่าnayหรอเนี่ยกำมาไม้ก้องกูนะชัดไปไม่รอดวันนี้พี่จะหยุดพักผ่อนและจะพาสมาชิกภายในครอบครัวเราทุกคนเนี่ยไปนั่งทางลมชมทะเลสัก1 วันวันนี้พี่จะไปนั่งพักผ่อนชายทะเลนั่นเหรอใช่แล้วน้องแต่แม่ดังนะจ๊ะเป็นไม่ไปกับพี่ดังจ๊ะเป็นจะอยู่บ้านน้องเป็นจะอยู่บ้านใช่เป็นจะปรุงอาหารไม่รอพี่กลับมาทานอาหารมื้อเที่ยงพร้อมน้องนะพี่นะพี่จะกลับมาทานพร้อมกับน้องเป็นไปแต่ครับพวกเราไม่ไปแล้วค่ะพวกเราจะอยู่บ้านปรุงข้าวปลาอาหารไว้รอน้องดมกับหน่วยไม่ต้องรอแล้วไม่รอแต่ดมพอไม่รอตัวดมก็รอว่าดมเบื่ออยู่ปานนั้นได้มั้งแล้วพี่เด้งไปกับผมไหมครับกันวาดสู้ไปกับกูไปอยู่เตี๋ยแล้วไปนั่งตากลมจุ่มเล่บายเฉยกันใจเล่ใกล้เบาไอ้เต้นไปที่พี่เด้งจะทำดิในไก่เล่เบาไอ้เต้นไปพี่เด้งในจะทำแน่ดิก็เล่ไปใจเล่ไปกันก็เนี่ยตายโอ้แล้วกูบาโยกับพวกนู้นแหละมึงกูลึงเนี่ยกูไปเบื่อได้ที่กูเล่นบาโยงั้นมึงเล่นกี่ยามแต่ดูพอได้แล้ว
พอเมียวาดเลยกูแล่หน้าโอ้ยมันวักนักชุนคนแล้วอีเตียวอีนุกต่ำใจก็อีนุกได้ไปมันไปนั้นละเบิดตัวเองก็ได้เมียแล้วอ่ะเดี๋ยวเตียวเปรตเตียวกับพวกไอ้หนุ่ยเตียวพวกไอ้โตเตียวอูบานต่างเพศยันโรเชิงต่างเพศแล้วพวกไอ้บาดหลวงกันไปหนังในห้องอาหารนั่นแต่งจุดดำต่างเพศฉันว่าซอยลักที่ต่างปีเตงกันนั่นแหละแต่งจุดดำก็ต่างจ้องจ้ามคนก็จะบอกฉันว่าไปอ่านชอบก็เลยก็แต่น้องเป็นว่าไปอ่านชอบก็ว่ากันเลยก็ไปหนังห้องอาหารบ่อยตายห้องก็ไปหนังเจงเนี่ยหนูเลยพอเด็กเชิมตั้งมาใช้อาการปีเตงปีนุ่ยชุดแต่งจุดดำเจ้าว่าเปรตเตงเราว่าเจ้าก็ไหวตุ้งเจ้าว่าเมียก็หูครบเจ้าว่าเด็กเลยถือว่าก็ปอไม้แล้วบ่อยตายห้องก็นุ่ยแหน่จะโดนตักเปรตกี่ญาติก็เปรตกันอยู่เรื่อยแสดงว่าพี่หนูน้อยกับพี่โทนี่จะต้องไปกับผมวันนี้กับจองไปอะไรกับกันนอนดุ้มไปผมไปอยู่แล้วทำใจไปไหนเนี่ยตั้งใจเล่ไปกินส้มตำมึงชอบไปส้มตำอันตัวไม่ชอบส้มตำที่ว่าส้มซุงเลย